วัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกับโปรป้ายแดงนะครับครับผมโปรติมครับชัชพงศ์นาสาครับผมพูดชื่ออะไรสะกดถูกวะถูกครับเมื่อก่อนผมจำได้ผมเจอคุณใหม่ๆนะเนี่ยก็เจอน่าจะกี่ปี2019หรือ2020น่าจะ4 ปีกว่า5 ปีแล้วครับน่าจะได้ครับประมาณ5 ปีแล้วเนาะก็ขับรถวีออสสีขาววันนี้เราจะมาคุยกันตอนที่1ก่อนตอนที่1ก็ผมจะทำสัมภาษณ์คุณ3 ตอนด้วยกันตอนแรกจะเป็นเรื่องประวัติไหนๆก็ไหนๆแล้วทั้งแม้กระทั่งผมที่อยู่แบบเรียกว่าอยู่ใกล้ชิดเลยไม่แต่ว่าเต็มเป็นคนไม่ค่อยคุยผมเราไม่มีโอกาสได้คุยกันตอนนี้เป็นโปรแล้วมีหลายคนเขาอยากรู้ประวัติคุณมากเลยครับเราจะเริ่มต้นคำถามแรกเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีครับเกิดที่เมืองกาญเลยอ่ะใช่ครับเกิดที่เมืองกาญเลยครับเขาเรียกอำเภออะไรอ่ะอำเภอเมืองครับตรงนั้นอำเภอเมืองนี่เป็นเด็กในเมืองอ่ะเนี่ยแต่ว่าก็อยู่ประมาณขอบเกือบจะติดศรีสวัสดิ์แล้วครับอยู่ชายแดนครับเกือบศรีสวัสดิ์มีพี่น้องกี่คน2 คนครับมีพี่สาวครับผมเป็นคนเล็กครับเล็กพี่สาวเต็มปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับผม27ครับ27เกิดพศ2541ครับพี่สาวห่างกันเยอะไหมพี่สาวน่าจะ4 ปีครับประมาณ4 ปีเขา31ครับประมาณ31เขามีครอบครัวแล้วครับแต่คุณยังโสดอยู่ใช่ไหมครับอย่าเสียงสั่นเลยของจริงนะครับยังโสดอยู่นะครับก็คือมีพี่น้อง2 คนคุณพ่อกับคุณแม่ชื่อเล่นเอาชื่อเล่นครับพ่อชื่อเล่นชื่อชัยครับแล้วคุณแม่ชื่อแตนครับที่บ้านเราครับทำเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารมาตั้งนานแล้วครับพ่อกับแม่เขาก็ขายอาหารแบบว่าพวกอาหารประเภทแนวอาหารอีสานอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าพื้นเมืองพ่อกับแม่เป็นคนอีสานครับพ่อเป็นคนหนองบัวลำพูครับจำอำเภอไม่ได้ครับแม่เป็นคนชัยภูมิครับครับเอามาเจอกันแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่เมืองกาญครับแต่เริ่มต้นด้วยการทำร้านอาหารอีสานตอนแรกร้านเล็กร้านใหญ่เริ่มต้นจากร้านเล็กๆหรือว่าน่าจะเมื่อก่อนน่าจะร้านเล็กๆครับเมื่อก่อนแม่น่าจะขายพวกขนมจีนอะไรพวกนี้ครับอยู่ที่บ้านแต่ทุกวันนี้เป็นร้านอาหารใหญ่เลยนะที่อยู่ริมถนนผมเคยไปครั้งหนึ่งชื่อร้านอะไรนะชื่อร้านลาบเจแตนครับอะไรครับแต่เต็มบอกว่ามีโต๊ะสนุกอยู่หลังบ้านใช่ครับเป็นโต๊ะสนุกอยู่หลังร้านเลยครับมีกี่ตัวครับมี2 ตัวครับมีโต๊ะ10กับโต๊ะ12ครับก็คือโต๊ะมาตรฐาน12 ฟุตกับมีโต๊ะ10 ฟุตครับก็คือเปิดให้ลูกค้าเล่นใช่เมื่อก่อนมีโต๊ะ10 2 ตัวครับทีนี้ก็พอผมเล่นแล้วเหมือนไปเล่นที่อื่นมันมีแต่โต๊ะ12นะครับก็เลยซื้อโต๊ะ12มาไว้เอาโต๊ะ10ออกมาตัวนึงครับเป็นลูกชายคนเดียวผมสังเกตดูนี่ที่บ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่สาวเนี่ยเขาจะเป็นห่วงคุณมากนะเพราะตอนที่คุณไปต่างประเทศเขาก็จะตามไปส่งที่สุวรรณภูมิไปกันเต็มเลยเพื่อนๆเขาไปครับใช่ไหมครับจริงๆแล้วเต็มหรือชัชพงษ์นาสาเนี่ยคุณเป็นคนบุคลิกยังไงเท่าที่เพื่อนเคยบอกเคยพูดอันนี้ไม่เคยถามเพื่อนเหมือนกันนะเหรอแต่ถ้าให้เอานิยามนะเท่าที่รู้จักก็คือคุณเป็นคนดูเหมือนจะมีเงียบๆหน่อยนะแต่ไม่ใช่คนขี้เหงาครับมีมุกตลกซ่อนเยอะถ้าคนสนิทครับใช่ไหมแต่นี่วันนี้เขายิ้มนะปกติทำหน้าดุนะตอนเป็นเด็กครับผมวัยรุ่นสักม.1 ม.2 ม.3 อย่างเงี้ยม.6 อย่างเงี้ยครับเราเป็นเด็กประเภทไหนเช่นเด็กหน้าห้องเด็กเรียนนะครับเด็กหลังห้องมีซนๆหน่อยนะเฮี้ยวๆหน่อยแล้วก็ผมไม่แบบกลางๆถ้าตอนเรียนนะครับตอนเรียนม.1 ถึงม.6 น่าจะเป็นเด็กหลังห้องครับไม่ค่อยเรียนเหรอครับคือก็จะเป็นเด็กที่แบบว่าเป็นเด็กหลังห้องทั่วๆไปครับใช่ก็คือไม่ค่อยจะตั้งใจเรียนเท่าไหร่ว่างั้นเถอะใช่แล้วเอาเวลาไปทำอะไรส่วนใหญ่สนใจเรื่องอะไรตอนนั้นมีตอนถ้าจะไม่ผิดตอนม.1 ถึงม.3 ตอนนั้นก็ติดเกมครับฉะนั้น
อ๋อ ก็เล่ ติ น ด เก เก ม ม ใช่ก็เล่นเกมกับเพื่อนอะไรพวกนี้ครับเล่นไปเรื่อยตามภาษาเด็กครับ เกมคอมหรือว่าเกมโทรศัพท์มือถือหรือ ต ทุ อน กช นั้น นิดเลย คอมพิวเตอร์ครับ อ๋อ เป็นโทรศัพท์มือถือน่าจะยังไม่มีครับตอนนั้น สมัยนู้นก็คือไปเล่นตามร้านเก เก ม มใช่เมื่อก่อนร้านเกมเยอะาก ถ้ามใครมีคอมที่บ้านก็เล่นที่บ้าน ใช่ครับ อ๋อที่จบปริญญาตรีคือก็น่าจะตอนอายุต้อง22 ใช่ประมาณ22-23ครับ ปริญญาตรีที่ไหนครับ ที่ราชภัฏกาญจนบุรีครับ มหาลัยราชภัฏ ครับ กาญจนบุรี ครับ คณะอะไร คณะวิทยาการจัดการครับคณะ วิทยาก็คือวิทยาศาสตร์ มันเป็น วิทยาการจัดการ ใช่ครับวิทยาการจัดการครับแล้วก็เอกการจัดการ จำเกรดเฉลี่ยได้ไหมตอนจบประมาณเท่าไหร่ น่าจะ2กว่า2.7 2 กว่าๆหรือ2ตัวเล็กน้อย 2.7หรือเท่าไหร่เลยครับ ๆรักพอไปเรียนมหาลัยนี่เฮี้ยวไหมหรือว่า ยังไงนะครับ เฮี้ยวหมายถึงว่า เป็นเด็กหลังห้องอีกไหม กลางๆครับ กลางๆ ครับ ก็เหมือนตอนช่วงมัธยมครับ ครับ ติดศูนย์ติดรองก็ต้องมานั่งแก้ไงครับก็เลย อ๋อ พอขึ้นมามหาลัยก็ไม่มาแก้ดีกว่าก็พยายามให้มันจบทีเดียวครับ เพราะว่าจะได้จบทีเดียวครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งแก้เพราะว่ามันก็เหนื่อยพอๆกันครับ เออเราเล่นสนุกจากที่โต๊ะเรามีที่บ้านเราทำโต๊ะหรือว่า เพราะว่าเราไปเล่นที่อื่น หรือเพราะอะไร คุณพ่อหรือว่าอะไร เมื่อก่อนช่วงประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วครับสนุกมันบูมมากครับพี่ อ๋อ สนุกมันบูมเลยที่ไหนก็เต็มโต๊ะเต็มไปหมดเวลาไปเล่นไปอะไรก็ต้องไปรอโต๊ะไงพ่อก็เลยแบบเกิดไอเดียอยากทำโต๊ะเงี้ยเพราะลูกค้ามันเยอะเงี้ยเหมือนที่อื่นเขาก็มีโต๊ะเดียวอะไรเงี้ยแล้วคนไปรอเล่นกันมุงดูกันเนี้ยคนก็อยากเล่นก็รอต่อคิวเล่นกันพ่อก็เลยเกิดไอเดียก็เลยมาทำโต๊ะที่บ้านครับ อ๋อ เมื่อก่อนก็เป็นโต๊ะ10 ฟุตกับตามบ้านนอกเงี้ยครับโต๊ะพัดลม แล้วเราเล่นเป็นจากอะไร พ่อสอน ก็เนี่ยครับก็เหมือนแบบพอมีคนเล่นเราก็อยากเล่นกับเขา อ๋อ พอดูเราก็อยากเล่นเป็นเราก็เลยเล่น แล้วก็พอเล่นแล้วก็เราได้เปรียบเพราะตอนที่เรามีโต๊ะไงเราก็ซ้อมแล้วก็เมื่อก่อนก็เหมือนเราเล่นคอมพิวเตอร์บ่อยไงเราก็เปิด YouTube ดูบ้างอะไรพวกเนี้ยครับ อ๋อมีเกมสนุกด้วย ไม่ใช่เหมือนแบบดูแข่งขันเนี่ย อ๋อมันก็จะ ใน ไอ ใน เดี ค ย อมพิว ขึ้ เต น อร์ มา ใช่แล้วก็ดูอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็เซิร์ชดูว่าเขาสอนยังไงวิธีการแทงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้พัฒนาได้ไวอะไรพวกนี้ มีครูไหมมีโค้ดไหมสมัยที่เราเริ่มเล่นเนี่ย อ๋อไม่มีครับแทงเองนะครับ แล้วแทนเป็นเองเหรอ ใช่ก็ ก็ ดู คือ ศึกษาดู ดูจาก YouTube รักจำด้วยครับใช่รักจ อ๋อ ำทดลองผิดทดลองถูกเป็นคนชอบทดลองครับ อยากสนุกครับ ลืมถาม ชื่อเล่นว่าติมนี่ หรือเรียกว่าอะไรนะสติมเนี่ย ครับ มาจากอะไรครับ เมื่อก่อนพ่อทำเกี่ยวกับซ่อมมอไซค์ในอู่ด้วยเนี่ยเขาจะตั้งแบบว่าเป็นที่สตรีมล้อสตรีมเกนในที่ปะยางครับ อ๋อสติม ครับ อ๋อมาเพี้ยนมาเป็น ประมา ส ณนั้น ติม ครับ อ๋อนี่โปรโลกเราเป็น เครื่องอะไรนะเครื่องมือป่ายาง แล้วก็ล่าสุดคือได้บวชไปน่าจะเมื่อ2 ปีที่แล้วป่ะ ครับใช่2 ปีกว่าแล้วครับ เบญจเพศพอดี ครับน่าจะ25ประมาณนั้น บวชนี่คืออยู่ดียกมือบอกแม่ หรือว่าที่บ้านบอกว่าบวชได้แล้ว อยากบวชครับก็บวชให้ก็ถึงเวลาแล้วอะไรประมาณนั้นครับ ถึงเวลาแล้ว ครับก็ไม่มีจังหวะได้บวชก็ หมายถึงเวลาคือบวชเสร็จแล้วจะเบียดหรือว่าอย่างไรไม่ ครับ คือบวชให้แม่ ครับ ทดแทนพระคุณ ครับ และ หลังจากบวชเสร็จเนี่ยจากวีออสสีขาวกลายมาเป็นซีวิกสีเทาด ครับ ำมันเป็นทดแทนเขาหรือเขาทดแทนเรา ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับ เขาเซอร์ไพรส์เรา เหมือน เขาอยาก เปลี่ยนด้วยแล้วด้วยวันนั้นนะครับ แล้วติมตอนที่เรียนมหาลัยจบแล้วติมคิดไหมว่า จะไปทำงานอะไร ตอนนั้นคิดว่าอยากจะทำโต๊ะสนุกครับ เอาเหรอก็คือ อยากจะทำเป็นโต๊ะสนุกที่แบบว่าดีๆครับอารมณ์แบบคล้ายๆ S1 ประมาณนั้นนะแต่ก็ไม่ได้แบบทำเยอะขนาดนี้ก็คือแบบทำสัก5 ตัว 6 ตัวอะไรประมาณนั้นนะ คือไม่คิดจะไปเป็นลูกจ้างเขาเลย จะทำธุรกิจหรือ อ ส่ ยา วน กล ตัว ง เล ทุ ย นอยากทำใช่ อ๋อ เพราะว่าเมื่อก่อนสนุกมันบูมมากจริงๆครับ ถ้า10 ปีก็น่าจะเป็นสมัย F ใช่ไหมเพราะว่าถ้ารุ่นลุงจะเป็นป๋อง ครับ เขาจะทำให้ทุกคนหันมาเล่นสนุกกันเยอะ ครับ น่าจะเป็น F รุ่น ครับ F
แล้วสนุกเกอร์ไทยชอบใครต่างประเทศชอบใครที่ชอบดู ชอบดูสนุกเกอร์ไทยก็น่าจะเป็นพี่เอฟพี่หมูแหละครับ อ๋อ ถ้าสำหรับโลกก็ชอบดูพวกจัดทำจอห์นนิกกินแล้วก็มาร์คเซลบี้อะไรพวกนี้ครับ ตอนที่จบออกมาใหม่ๆแล้วคิดจะทำธุรกิจสนุกเกอร์คลับอะแล้วคิดไหมว่าอยากจะเป็นนักสนุกเกอร์อาชีพในตอนนั้นอะอยากจะเป็นโปร อยาก จริงเหรอ ครับเคยคิดตั้งแต่ก่อนจะไว้บัตรแล้วก็อยากเป็นโปรคือ ไม่รู้ครับ เหมือนแบบ เหมือนเราได้ดูเขาแข่งระดับโลกบ่อยๆครับเมื่อก่อนมันไม่มีไลฟ์สดเล่นเดิมพันอย่างเงี้ยครับ อ่า ใช่ครับ ก็คือเราอยากจะเห็นเขาในเอาพูดง่ายๆเหมือนสมัยก่อนก็เห็นในทีวีก็อยากเป็นอย่างเขา เมื่อก่อน คิดว่าพวกมือเดินสายครับ มันเหมือนแบบไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมันมีในทุนหรือว่าอะไรเงี้ยเมื่อก่อนคิดว่าแบบเล่นเดินสายต้องใช้ทุนตัวเองอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่ามันเสี่ยงเกินไปครับ อ๋อ ที่จะอยู่ได้อะไรเงี้ย ก็ รอด ก็คือก็คิดเหมือนกันว่าเห็นบ่อยๆก็อยากจะเป็นเก่งเหมือนอย่างในคนอื่นเขา ใช่ แล้วก็เป็นโปรเหมือนเขา ใช่ครับ ก็คือมีความคิดนี้เหมือนกัน ใช่ครับ แสดงว่ามีความคิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสนุกมา โอ้ตั้งแต่มัธยมแล้วครับ ตั้งแต่แบบเริ่มเล่นใหม่ๆครับ รู้สึกว่า อยากจะก้าวขึ้นมาสู่ระดับประเทศระดับโลกเหมือนกันนะครับ เคยคิดไหมว่าตัวเองอยากจะเป็นแบบ เล่นแมตช์พิเศษ แบบเป็นขวัญใจคนเล่นแมตช์พิเศษอะอย่างกิ๊กวิทโลกโฟนเนวาดาอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยากเล่นไหมใช่ไหมครับ อืม ก็ อยากจะเป็นแบบนั้นไหมเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง โดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบด้านนั้นเท่าไหร่ อ๋อ ครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ ก็บางทีก็ออกไปทดสอบหัวใจ อ๋อ แต่ต้องมีเล่นบ้างครับ แต่นี่คือที่ผ่านมาคนเขาภายนอกอาจจะไม่รู้นะ แต่นี่เพิ่งรู้นะว่าเต็มอะอยากไปอยู่ในทีวี ใช่อารมณ์โดย อ๋อเหรอ ครับ โอเคนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งนี่เราคุยกันเรื่องประวัตินิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนที่สองเราจะไปศึกษาเขาว่า เส้นทางวิถีโปรของ ครับ โปรป้ายแดงโปรเต็มเนี่ยฮะหรือโปรสตรีมต้องเรียกว่าเรียกใหม่แล้วเป็นโปรสตรีมปะยางไม่ใช่โปรเต็มการ ครับ เขาเดินทางยังไง กว่าจะได้เป็นโปรคลิปนี้บายก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ